ดูภาพรวมของการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ามันเห็น2-3อย่างอย่างที่1ก็คือวิธีการอธิบายสังคมแบบเหลืองแดงแบบเดิมเนี่ยมันอธิบายการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้แล้วผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันอธิบายได้ว่าเอาประยุทธ์หรือไม่เอาประยุทธ์เอาเผด็จการหรือไม่เอาเผด็จการคิดว่าอันนี้น่าจะชัดกว่ารัฐธรรมนูญ2560ทำหน้าที่ของมันคือทำให้การเมืองไทยกลับไปอยู่ก่อน2540คือมีพรรคเล็กพรรคกลางเยอะแยะไปหมดการร่วมรัฐบาลอาจจะต้องรวมกัน5 6 7 พรรคถึงจะตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้การที่รัฐบาลมี 6-7 พรรคการทำให้การทำงานการผลักดันวาระไม่ราบรื่นมีการเจรจาต่อรองอะไรกันมากมายทุกวันที่ผ่านมาเราเดินหน้าเข้าไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจด้วยจิตใจที่คึกเขิมมากขึ้นถามว่าเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาคอมเพลนนะครับไม่เห็นว่ามีพี่น้องประชาชนศรัทธาในความคิดในแนวอุดมการณ์ในแนวนโยบายของพรรคนะครับศรัทธาในการเปลี่ยนแปลงอยากจะได้สังคมที่ดีกว่านี้ส่งให้กับคนรุ่นต่อไปเป็นความฝันเหมือนกับเราแล้วทุกคนก็เข้ามาร่วมกันดังนั้นเดินไปข้างหน้าในแต่ละวันมีแต่ความมั่นใจมีแต่ความคึกเขิมนะครับมีแต่ขวัญกำลังใจที่เพิ่มขึ้นไม่มีวิธีอื่นนะรณรงค์อย่างหนักแน่นค่อยเป็นค่อยไปทำงานอย่างต่อเนื่องทางความคิดดังนั้นพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่แค่ตั้งขึ้นมาเพื่อการเลือกตั้งครั้งนี้แต่เรายังทำงานอย่างต่อเนื่องในการรณรงค์นะครับลองคิดดูว่า1 ปีเรารณรงค์ได้มากขนาดนี้ถ้าเราเดินไปข้างหน้าอีก1 ปีอีก2 ปีเราจะรณรงค์ได้เยอะกว่านี้ขนาดไหนนะครับผมก็ฝากบอกผู้คนที่สนับสนุนที่ศรัทธาพวกเราว่าไม่ต้องห่วงใครในพวกเราได้รับความไว้วางใจเข้าไปในทำงานในสภาเราจะทำให้เต็มที่แต่ใครที่ไม่ได้ทำงานในสภาเดินทางต่อร่วมกันรณรงค์ต่ออย่างหนักแน่นร่วมกันให้ประชาชนเชื่อว่าประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางหลักทางเดียวที่เหลืออยู่ของสังคมไทยนะครับ